ช้ศักยภาพผิดเลือกใช้ความทรงจำผิดระวังไว้นะครับภายในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีที่ถูกต้องในการปั้นฮิรุงามิเองครับและก็จะมีสิ่งสำคัญอีกหลายอย่างเช่นทีมแบบไหนที่ควรจะเปิดตัวของฮิรุงามิเข้ามาร่วมทีมฮิรุงามิจะชนะทางทีมแบบไหนบ้างในแพทปัจจุบันถ้าคุณดูคลิปนี้จบคุณจะได้แนวทางในการปั้นที่ถูกต้องอย่างแน่นอนไปดูกันครับด้วยความที่ว่าUR ตัวใหม่อย่างฮิรุงามิซาชิโร่เพิ่งจะเข้ามาในเกม Haikyuu Fight High Serve ของเราเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สกิลของตัวละครนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสกิลของตัวฮิรุงามิกันก่อนนะครับสกิลแรกนะครับเป็นสกิลแพสซีฟก็คือสกิลหัวใจแห่งกลไกนะฮะเป็นสกิลที่เอาไปบัฟค่ารับรู้แล้วก็สมรรถภาพพื้นฐานให้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับมาอ่านกันเลยก็คือเพิ่มค่ารับรู้ของฮิรุงามิครับเมื่อฮิรุงามิเสิร์ฟ 12% ทุกครั้งที่ทีมบล็อกในขณะที่เขาอยู่ในสนามมือบล็อกจะได้รับสแต็กระบบ1ชั้นสแต็กแต่ละชั้นเนี่ยจะเพิ่มสมรรถภาพพื้นฐานของผู้เล่นขึ้น 8% สูงสุด5ชั้นครับสูงสุด5ชั้นก็คือ 40% ครับมีผลจนกว่าทีมของคุณจะได้แต้มครับพาสซีฟระบบแต่ละสแต็กก็ยังจะเพิ่มสมรรถภาพพื้นฐานของฮิรุกามิขึ้นอีก 10% ด้วยครับในส่วนตรงนี้เนี่ยในคลิปก่อนผมมีการคำนวณคร่าวๆไว้แล้วครับว่า10% ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นยังไงสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับสกิลต่อมาเป็นสกิลเสิร์ฟแล้วก็แจกดีบัฟครับสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างพิเศษสำหรับตัวเขาเลยก็คือฮิรุกามิซาจิโร่ใช้สกิลลอยตัวเสิร์ฟด้วยพลัง 140% ของค่าเสิร์ฟของเขาหากการเสิร์ฟครั้งนี้เนี่ยติดคริติคอลคู่แข่งจะถูกบังคับให้ออกจากสถานะปลุกพลังสามัคคีทันทีครับและก็ในเทิร์นนั้นจะไม่ได้กำลังใจเป็นเวลา1เทิร์นด้วยเนาะต่อมาครับสกิลปลดล็อกซึ่งจะเป็นพาสซีฟบัฟอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากครับความสามารถก็คือขณะที่ฮิรุกามิอยู่ในสนามจะได้รับสแต็กกำแพงแข็งแกร่งเทิร์นละ1ชั้นการบล็อกของทีมเนี่ยจะทริกเกอร์เอฟเฟกต์ต่างๆครับตามสแต็กกำแพงแข็งแกร่งที่มีได้แก่2สแต็กเพิ่มพลังการบล็อกครั้งนี้ขึ้น 15% ของค่าบล็อกของผู้เล่นเป็นเวลา2เทิร์นครับ3สแต็กเพิ่มพลังรับของผู้เล่นในทีม 15% เป็นเวลา2เทิร์นครับ4สแต็กเพิ่มพลังการตบต่อไปของสไปเกอร์ 15% ของค่าตบแรงแล้วก็ค่าบุกเร็วของสไปเกอร์เป็นเวลา2เทิร์นครับและเมื่อจบแต่ละรอบเนี่ยสแต็กที่เหลือทั้งหมดจะถูกใช้นะครับและต่อ1สแต็กที่หายไปนะครับจะไปเพิ่มค่าเทคนิคบุก 5% แล้วก็เทคนิคตั้งรับ 5% ของผู้เล่นในทีมเป็นเวลา1เทิร์นครับต่อมานะครับเป็นถ้าไม่ตายของฮิรุกามินะครับจะเป็นการบล็อกนะฮะความสามารถก็คือฮิรุกามินะครับจะใช้สกิลบล็อกด้วยพลัง 260% ของค่าบล็อกหากคู่แข่งกำลังใช้สกิลตบสุดแรงครับการบล็อกเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่มอีก 40% จากค่าบล็อกของเขาด้วยครับอันนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่ว่าเป็นการบล็อกที่ใช้เปอร์เซ็นต์ในการบล็อกค่อนข้างเยอะครับถ้ารวมๆกันแล้วก็จะประมาณ 300% เลยที่ใช้ค่าบล็อกในการบล็อกครับต่อมาดูที่สกิลพ้องครับสกิลพ้องของฮิรุกามิเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับสกิลพ้องรวมที่2เมื่อคู่แข่งอยู่ในสถานะปลุกพลังสามัคคีการเสิร์ฟของฮิรุกามิเนี่ยจะได้รับค่ารับรู้เพิ่ม 20% ครับและสแต็กกำแพงแข็งแกร่ง1ชั้นเมื่อทีมของคุณเสียแต้มฮิรุกามิจะได้รับกำแพงแข็งแกร่ง1ชั้นและเพิ่มสมรรถภาพของเขาขึ้น 10% เป็นเวลา4เทิร์นเมื่อทีมของคุณทำแต้มได้คูลดาวน์ของท่านไม่ตายฮิรุกามิผู้ไม่หวั่นไหวจะลดลงอีก6เทิร์นด้วยครับสกิลพ้องรวมที่2เนี่ยเป็นสกิลที่มีความสามารถหลากหลายมากๆครับทั้งการเพิ่มค่ารับรู้นะครับเวลาที่ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะปลุกพลังสามัคคีก็จะเพิ่มค่ารับรู้ 20% ครับกำแพงแข็งแกร่งด้วยครับ1ชั้นแล้วก็จะมีความสามารถในการลดคูลดาวน์สกิลอัลติเมทสกิลครับก็คือฮิรุกามิผู้ไม่หวั่นไหวลง6เทิร์นนะครับเมื่อทีมเนี่ยทำแต้มได้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับสกิลพ้องรวมที่2ถ้าใครมีงบพอเปิดถึงก็จัดการได้เลยครับอันนี้ค่อนข้างดีนะต่อมาครับเป็นสกิลพ้องรวมที่4ครับเทคนิคตั้งรับของฮิรุกามิซาชิโร่จะเพิ่มขึ้น 20% ขณะที่เขาอยู่ในสนามเมื่อคู่แข่งตบลูกสไปเกอร์จะได้รับดีบัฟรบกวน1สแต็กครับซึ่งจะลดค่าตบแรงและบุกเร็วลง 5% เป็นเวลา4เทิร์นแต่หากคู่แข่งมีดีบัฟรบกวนอยู่แล้วเนี่ยจะลดคูลดาวน์สกิลฮิรุกามิไม่หวั่นไหวเหลือสกิลอัลติเมทเนี่ยลง10เทิร์นครับและเทคนิคตั้งรับของฝ่ายตนเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นเวลา4เทิร์นด้วยครับสกิลพองที่4เนี่ยจะเป็นการสร้างดีบัฟให้กับสไปเกอร์ฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็หากฝั่งตรงข้ามมีดีบัฟรบกวนอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้ลดคูลดาวน์สกิลถ้าไม่ตายของตัวเองเนี่ยลง10เทิร์นครับแล้วก็จะมีบรรทัดสุดท้ายจะเป็นการบัฟทีมก็คือบัฟเทคนิคตั้งรับของฝ่ายตนเองขึ้น 10% เป็นเวลา4เทิร์นครับอันนี้ก็ดีครับใครที่งบถึงเนี่ยก็สามารถเปิดได้ถึงสกิลพ้องรวมที่4ได้เลยครับต่อมานะครับจะเป็นสัมผัสไลน์อัพนะครับตัวฮิรุกามิเนี่ยจะมีสัมผัสไลน์อัพกับตัวโคไลนะฮะนี่อันนี้เลยฮิรุกามิซาชิโร่แล้วก็โฮชิอุมิโคไลเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมอันนี้นะครับความสามารถก็คือเพิ่มสมรรถภาพพื้นฐานของโฮชิอุมิโคไล 10% และเพิ่มค่าบล็อกของผู้เล่นแถวหน้าในทีม 10% ครับเมื่อเริ่มแมตช์โฮชิอุมิโคไลจะได้รับสแต็กครบเครื่องจำนวน1ชั้นและฮิรุกามิจะได้รับสแต็กกำแพงแข็งแกร่งจำนวน1ชั้นครับอันนี้นะครับจะเป็นสัมผัสไลน์อัพกับตัวโคไลเนาะก็แนะนำให้เอามาเล่นด้วยกันนะครับ2ตัวนี้จะเป็นคอมโบที่โคตรจะโหดนะฮะมีฮิรุกามิที่ไหนก็ควรจะมีโคไลที่นั่นนะฮะนี่โคตรจะเก๋ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการใส่ศักยภาพของตัว
ฮิรุกามิซาชิโร่นะครับนี่ผมจะมาให้ดูก่อนเลยว่าใส่อะไรบ้างนะฮะคือฮิรุกามิเนี่ยใส่ได้ทั้ง2แบบเลยก็คือจะเป็นทั้งบล็อกแม่นยำ4ชิ้นแล้วก็เคลื่อนที่บล็อก2ชิ้นหรือว่าจะเป็นเคลื่อนที่บล็อก4ชิ้นแล้วก็เป็นบล็อกแม่นยำ2ชิ้นก็ได้เช่นกันครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขในการใช้ที่ไม่เหมือนกันนะผมจะมาอธิบายสั้นๆนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยควรใช้อะไรบ้างนะครับสมรรถภาพหลักก่อนก็คือช่องแรกเนี่ยมันจะล็อกไว้อยู่แล้วครับก็คือเป็นบล็อกใช่ไหมถ้าคุณใส่รูปบล็อกมันก็จะเป็นบล็อกครับแต่ถ้าคุณใส่เสิร์ฟมันก็จะเป็นส่งครับตรงนี้มันจะล็อกตามประเภทของศักยภาพครับส่วนช่องที่3ครับมันจะล็อกเป็นค่าของค่าเสิร์ฟเลยตรงนี้ใส่ยังไงก็ได้นะครับแล้วก็ช่องที่5ครับจะล็อกเป็นค่ารับครับตรงนี้ก็ใส่ยังไงก็ได้นะฮะส่วนช่องที่จะสุ่มศักยภาพหลักเนี่ยจะมีอยู่3ช่องครับก็คือช่องที่2ช่องที่4แล้วก็ช่องที่6ครับโดยฮิรุกามิเนี่ยช่องที่2จะเน้นเป็นที่ค่ารับรู้ครับนี่ค่ารับรู้แล้วก็ช่องนี้นะครับช่องที่4จะเป็นค่าบล็อกหรือว่ารีเฟล็กครับจะเป็น2ค่านี้นะบล็อกหรือว่ารีเฟล็กนะครับส่วนช่องที่6เนี่ยจะเป็นบล็อกไม่ก็เทคนิคตั้งรับนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เสิร์ฟครับประมาณ3อย่างนี้นะครับสมรรถภาพหลักครับจะใช้ประมาณนี้นะฮะส่วนเงื่อนไขในการใช้ศักยภาพของฮิรุกามินะครับจะมีอยู่2แบบนะก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกให้นะครับก็คือจะเลือกใช้ประมาณนี้นะครับแบบแรกครับก็จะเป็นแบบที่เอาฮิรุกามิมาเล่นแบบว่าเดี่ยวๆนะครับก็คือเพื่อนข้างๆเนี่ยจะไม่เป็นสายบล็อกสักคนเลย OP เป็นสายตบแรงอย่างอุชิวากะหรือว่าเป็นสายบุกเร็วอย่างโอซามุหรือเซตเตอร์เนี่ยเป็นโออิคาวะโทรุหรือว่าอาซึมุครับก็จะใช้เซตศักยภาพแบบนี้นะครับคือจะใช้เป็นบล็อกแม่นยำ4ชิ้นแล้วก็เคลื่อนที่บล็อก2ชิ้นครับการที่ใส่บล็อกแม่นยำ4ชิ้นเนี่ยจะทำให้บวกค่าบล็อก 20% ครับเมื่อบล็อกลูกตบที่เป็นการตบสุดแรงซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสกิลอัลติเมทสกิลฮิรุกามินะครับก็คือจะเป็นการเพิ่ม 60% ของค่าบล็อกนะครับเวลาบล็อกลูกตบสุดแรงศักยภาพอันนี้เนี่ยก็จะไปเสริมตัวของอัลติเมทสกิลของฮิรุกามิได้นะครับอธิบายสมรรถภาพหลักนิดนึงนะครับการที่ใส่ค่ารับรู้เนี่ยจะทำให้ฮิรุกามินะครับเสิร์ฟติดคลิง่ายขึ้นก็จะทำให้ดีบัฟของฮิรุกามินะครับที่จะเป็นการบังคับหยุดสถานะปลุกพลังสามัคคีของศัตรูได้นะครับก็จะต้องเน้นค่ารับรู้ให้เยอะๆนะครับเพื่อให้เขาเสิร์ฟติดคลิได้เนาะส่วนช่องที่4ครับที่ใส่ได้นอกจากบล็อกก็คือรีเฟล็กครับก็จะทำให้ฮิรุกามิเนี่ยสามารถบล็อกติดคลิได้ครับทำให้การบล็อกเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับส่วนช่องที่6เนี่ยนอกจากบล็อกเนี่ยก็จะใส่เป็นเทคนิคตั้งรับครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีค่าบล็อกเนี่ยก็ใช้เทคนิคตั้งรับมาทดแทนได้ครับก็จะบวกค่าบล็อกให้เช่นกันครับแต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าเอาไปใส่ค่าบล็อกตรงๆเนาะส่วนเสิร์ฟเนี่ยในกรณีที่เราไม่มีจริงๆก็ใช้ค่าเสิร์ฟได้ครับฮิโรกุมิใช้ค่าเสิร์ฟเล็กน้อยครับตอนเสิร์ฟต่อมาจะเป็นแบบที่มีโคไลนะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสายบล็อกด้วยกันเองก็สามารถใส่เป็นเคลื่อนที่บล็อก4ชิ้นนะครับแล้วก็บล็อกแม่นยำ2ชิ้นครับการที่ใส่ศักยภาพแบบนี้เนี่ยเมื่อมีตัวบล็อกมากระโดดบล็อกข้างๆกับฮิโรกามิเนี่ยจะทำให้ทุกครั้งที่บล็อกจะเพิ่ม 20% ของค่าบล็อกครับมันจะเสถียรกว่าการใส่บล็อกแม่นยำ4ชิ้นครับก็คือบล็อกแม่นยำ4ชิ้นเนี่ยมันจะบวก 20% ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้สกิลตบสุดแรงส่วนถ้าเราเป็นเคลื่อนที่บล็อกเนี่ยมันจะบวกทุกรอบเลยครับที่ฝั่งตรงข้ามตบมาไม่ว่าจะเป็นการตบธรรมดาหรือว่าเป็นการตบสกิลสุดแรงเนี่ยก็จะบวก 20% ครับแต่ว่าต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่เป็นสายบล็อกด้วยกันเนี่ยไปกระโดดบล็อกด้วยกันกับฮิรุกามินะครับตรงนี้ก็จะใช้ได้เฉพาะทีมมากกว่านะครับและต้องเอามายืนข้างๆฮิรุกามิด้วยนะครับสำหรับตัวโคไลนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวบล็อกตัวอื่นก็ได้อย่างเซตเตอร์เป็นโคงันเดกาวะคันจิอย่างนี้ก็สามารถเอามาเล่นคู่กับฮิรุกามิได้เช่นกันครับแต่ต้องมายืนข้างๆกันนะต่อมานะครับจะเป็นการ์ดความทรงจำของตัวฮิรุกามิกันนะครับผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่าการ์ดความทรงจำของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะก็คือเพิ่มค่าบล็อกของผู้ติดตั้ง 10% เมื่อทีมของคุณทำแต้มได้ผู้ติดตั้งจะได้รับค่าบล็อกเพิ่ม 2.4% สูงสุด3ชั้นหากทีมของคุณมีบัฟบล็อกหนักแน่นหรือตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นกำแพงแข็งแกร่งนะครับน่าจะอันเดียวกันเนาะผู้เล่นจะได้รับเทคนิคตั้งรับเพิ่ม 1.2% เมื่อบล็อกและผู้ติดตั้งจะได้รับเพิ่มอีก 1.2% เป็นเวลา4เทิร์นสแต็กสูงสุดได้3ชั้นครับอันนี้จะเป็นความทรงจำที่เน้นเพิ่มค่าบล็อกให้กับตัวเองเพิ่มค่าตั้งรับให้กับตัวเองและก็มีการบัฟนะครับเทคนิคตั้งรับให้กับเพื่อนร่วมทีมเมื่อเพื่อนร่วมทีมกระโดดบล็อกด้วยนะเป็นการ์ดความทรงจำที่เป็นสายป้องกันที่ค่อนข้างดีเลยมีทั้งบัฟให้กับตัวเองแล้วก็บัฟให้กับเพื่อนด้วยอันนี้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเทียร์ลิสต์ของการ์ดความทรงจำของฮิรุกามิเนี่ยผมจะให้เทียร์ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกให้ดูนะเทียร์ผมที่จัดไว้นะครับอันดับ1ก็คือแรงเทพนะครับก็จะเป็นการ์ดประจำตัวของฮิรุกามิเลยนะครับซึ่งจะสามารถใช้ได้อีกใบหนึ่งก็คือรองลงมานะก็คือก็เทพนะ
นะจะเป็นการ์ดของคุโรโอะ UR นะฮะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าจะมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือต้องใช้กับทีมที่สามารถบัฟค่าบุกเร็วให้กับตัวฮิรุกามิได้เท่านั้นนะครับอย่างอาซึมุครับก็จะทำให้ฮิรุกามิเนี่ยสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้เช่นกันครับต่อมาก็จะเป็นเทียร์แหลมแมวนะครับก็จะเป็นการ์ดของวาชิโอะนะฮะแล้วก็เทนโดครับคุโรโอะระดับ SSR ครับแล้วก็เป็นของ K นะครับส่วนเทียร์ต่อมาจะเป็นเทียร์ดาบ2คมนะฮะก็จะเป็นการ์ดของฮินาตะเนาะสาเหตุที่มันเป็นดาบ2คมเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มค่ารับรู้ก็จริงครับตัวของฮิรุกามิเนี่ยค่อนข้างชอบค่ารับรู้ครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่ถ้าค่ารับรู้ของผู้ที่ใส่การ์ดไปเนี้ยเกิน 40%เนี่ยมันจะลดค่าบล็อกของตัวเอง 8% ครับมันจะทำให้ฮิรุกามิเนี่ยบล็อกได้เบาลงนะฮะเมื่อมีค่ารับรู้เกิน 40%ครับตรงนี้ก็จะเป็นดาบ2คมเนาะก็จะลดเทียร์ลงมานิดหนึ่งนะส่วนเทียร์ต่อมาเป็นเทียร์ก็พอกระเทินนะฮะก็คือการ์ดของอาโอเนะครับที่สาเหตุที่มันอยู่พอกระเทินก็คือมันไม่ได้ไปการบัฟค่าบล็อกหรือว่าค่ารับรู้อะไรขนาดนั้นนะฮะแต่จะเป็นการแจกดีบัฟก็คือเป็นการลดพลังกายฝั่งตรงข้ามแค่นั้นครับก็เลยให้มันลงมาอยู่เทียร์นี้แล้วกันนะต่อมาครับก็เป็นเทียร์อย่าหาใช้นะฮะจะเป็นตัวของการ์ดไฮบะเลฟนะฮะแล้วก็ตัวของการ์ดซุนะลินทาโร่ฮะสาเหตุนะครับก็เดาได้ไม่ยากครับเพราะว่า2ใบนี้เนี่ยจะเป็นการบัฟค่าบุกเร็วนะฮะตัวของฮิรุกามิเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ค่าบุกเร็วเลยครับเพราะว่าตัวของเขาไม่มีสกิลตบเนาะจะเป็นใช้ค่าบล็อกล้วนๆฮะการที่ได้บัฟการตบมาเนี่ยจะทำให้ฮิรุกามิเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับยิ่งตัวของการ์ดไฮบาเลฟเนี่ยยิ่งไม่เหมาะเลยครับเพราะว่าจะเป็นการบัฟค่าบุกเร็วของท่าไม่ตายตบสุดแรงครับให้กับผู้ติดตั้งซึ่งตัวของฮิรุกามิเนี่ยไม่ได้มีท่าไม่ตายนะครับเป็นการตบสุดแรงที่ใช้ค่าบุกเร็วเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะแต่ว่าค่าไม่ตายของฮิรุกามิเนี่ยจะเป็นการบล็อกนะฮะจะทำให้การ์ดของไฮบาเลฟเนี่ยแทบจะไร้ประโยชน์กับตัวฮิรุกามิเลยครับประมาณนี้ครับสำหรับเทียร์การ์ดความทรงจำของช่องเอสโกบิยอนนะอันนี้ก็จะเป็นทีมของฮิรุกามินะครับที่สามารถไปได้นะอันนี้ผมจะเริ่มจากทีมตบเร็วก่อนเลยเนาะครับทีมตบเร็วนะครับก็จะเป็นทีมโรงเรียนอินาริสกินะฮะจะเป็นอาซึมุโอซามุนะฮะคิตะรินทาโร่ครับแล้วก็เอาฮิรุกามินะครับมาคอมโบคู่กับโคไลอย่างนี้นะฮะแล้วก็ริเบโร่เป็นยาคุครับการที่จัดทีมนี้นะครับตัวของฮิรุกามิเนี่ยจะสามารถใช้การ์ดความทรงจำของคุโรโอะ UR ได้นะฮะนี่เพราะจะมียาคุนะครับในการบัฟค่าบุกเร็วให้กับฮิรุกามิครับทำให้การ์ดของคุโรโอะ UR เนี่ยทิกเกอร์นะฮะแล้วก็เพิ่มค่าบล็อกให้กับฮิรุกามินะฮะอันนี้ค่อนข้างดีนะฮะนี่ประมาณนี้ไปกับทีมบุกเร็วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับไปแบบนี้ก็ได้ครับจะเพิ่มคุโรโอะมาก็ได้ฮะแต่ว่าพยายามให้ตัวของอินาริสกิเนี่ยครบทั้ง4คนนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้อินาริสกิก็ครบ4เหมือนกันหรือถ้าไม่มีโคไลก็ได้ครับไปใช้บุคุโตะก็ได้ครับใครที่มีบุคุโตะเนาะหรือจะเป็นนี่ก็ได้โอจิโร่อารันนะฮะหรือว่าจะเป็นคนนี้ก็ได้ครับนี่คนนี้ก็ได้ครับในแบบนี้เนี่ยฮิรุกามิจะใช้การ์ดความทรงจำของคุโรโอะ UR ได้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นทีมตบแรงนะครับก็จะเป็นเซตเตอร์โอยิคาวะโทรุนะครับฮิรุกามิก็สามารถเอามาใส่อย่างนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้ในปัจจุบันด้วยนะฮะก็แบบนี้จะไม่สามารถใส่การ์ดความทรงจำของคุโรโอะ UR ได้นะฮะอันนี้แนะนำให้ไปใส่การ์ดประจำตัวของฮิรุกามินะครับหรือจะเป็นแบบว่า SSR เยอะๆก็อย่างนี้ก็ได้ครับใช้ UR แค่2ตัวเป็นโอยิคาวะหรือว่าฮิรุกามิครับหรือว่าจะเปลี่ยนโอยิคาวะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเป็นสายตบแรงคนอื่นก็ได้อย่างชิระบุก็ได้ครับชิระบุก็ได้หรือว่าจะเอาเปลี่ยนอันนี้เป็นวากะอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็มาคอมโบชิระบุอย่างนี้เนาะวิงสไปเกอร์อีกตัวก็เป็นอารันอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นทีมชิราโทริสวะครับฮิรุกามิก็ไปได้เหมือนกันนี่ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นอาคาชิก็ได้ครับอาคาชิก็ได้นะฮะแล้วก็ใส่เป็นบุคุโตะแทนครับอันนี้ก็จะเป็นทีมบอลฟ้าเนาะนี่ครับก็จะเป็นทีมเล่นบอลฟ้านะครับแบบนี้ก็ได้ครับฮิรุกามิสามารถไปได้หลายทีมมากครับแล้วก็อนาคตสามารถไปอย่างนี้ได้นะครับถ้าสมมติเป็นโออิคาวะใช่ไหมอนาคตนะฮะของฮิรุกามินะครับมิดเดิลวอลเกอร์อาจจะเป็นคุโรโอะอันนี้จะเป็นฟูยูอาร์นะครับนี่นะครับแล้วก็บุคุโตะกับซากุสะก็รอเปลี่ยนตัวกันอะไรอย่างนี้เนี่ยประมาณนี้ครับทีมในอนาคตของฮิรุกามินะครับไปได้อีกไกลเลยครับสามารถเปิดมาเล่นกันได้นะครับตัวของฮิรุกามิครับส่วนตัวที่ฮิรุกามิสามารถแก้ทางได้นะครับก็จะเป็นตัวของทีมที่เน้นพึ่งบอลฟ้าเยอะๆครับอย่างเช่นทีมฟุกุโรดานิครับนี่นะฮะทีมโรงเรียนฟุกุโรดานิเนี่ยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเล่นกับบอลฟ้าแล้วก็สถานะปลุกพลังสามัคคีครับทำให้ฮิรุกามิเนี่ยสามารถมาแก้ทางตัวของบุคุโตะแล้วก็อาคาชิได้นะครับนี่จะเป็นทีมที่ฮิรุกามินะฮะสามารถนำมาแก้ทางได้นะครับทีมนี้จะไม่ค่อยชอบฮิรุกามิครับสรุปได้เลยนะครับว่าตัวของฮิรุกามิเนี่ยควรค่าแก่การเปิดอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการเอามาเล่นคู่กับโคไลที่เป็นตัวที่มีสกิลสัมผัสไลน์อัพเนาะหรือเอาไปเล่นกับทีมต่างๆก็สามารถเอาไปเล่นแบบว่าเก่งแบบสแตนด์อะโลนได้คล้ายๆกับคุโรโอะเลยนะฮะคล้ายๆกับคุโรโอะตอนช่วงแรกเลยนะครับสามารถเปิดมาเล่นกันได้นะฮะแล้วก็อนาคตของเขาเนี่ยไปได้อีกไกลๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพทช์ SP ที่เข้ามาหรือว่าเป็นแพทช์ UR ตัวใหม่นะฮะ
ฮิรุกามิก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากผมไปไม่มากก็น้อยนะฮะใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะหรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกม Haikyuu Fire High ได้ที่ Google Play Store แล้วก็ App Store ได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่อง Ace Go Beyond กันด้วยนะครับส่วนในวันนี้เนี่ยผม Ace Go Beyond ขอตัวลาไปก่อนอาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะฮะไว้เจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ